ลิปนี้อาจจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการยินดีแมนทอล์คครับก่อนจะรับชมคลิปในวันนี้ครับผมขออนุญาตขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของเราช่วงเวลา 3-4 เดือนที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆครับที่ผมได้ทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันทั้งกับคุณพ่อเองก็ดีทั้งกับแขกรับเชิญเองก็ดีรายการของเราครับอยากจะนำเสนอเรื่องราวอีกมุมหนึ่งของวงการมวยไทยที่สำคัญที่สุดคืออยากให้ทุกคนได้ดูคลิปของเราแล้วเป็นอุทาหรณ์ที่ดีที่เอาไปสอนใจว่าครั้งหนึ่งชีวิตของคนเราเนี่ยมันเคยผิดพลาดกันได้แต่ผิดพลาดแล้วจะแก้ไขตัวยังไงให้กลับมายืนอยู่ในสังคมขอบพระคุณจริงๆนะครับขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกอึดใจเดียวเราจะก้าวเข้าไปถึง 100,000 Subscribe แล้วนะครับช่วยกันอีกนิดนึงนะครับเรื่องราวในวันนี้ครับพิเศษมากๆไม่เคยถูกเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเป็นเรื่องราวของผู้ชายหนึ่งคนครับเป็นอดีตแชมเปี้ยนมวยไทยของสนามมวยเวทีลุมพินีรุ่น 118 ปอนด์มีชื่อเสียงโด่งดังครับเมื่อ 30 ปีที่แล้วไม่มีใครไม่รู้จักนักมวยที่ชื่อว่ายอดเพชรส.จิตพัฒนาหรือว่ายอดเพชรเพชรยินดีครับเป็นช่วงตั้งไข่แรกๆของศึกเพชรยินดีเมื่อ 30 ปีที่แล้วครับเป็นนักมวยที่คุณพ่อได้ตัวมาแล้วก็มีความภาคภูมิใจมากๆเป็นแชมเปี้ยนที่หลายๆคนคาดไม่ถึงว่าจะก้าวไปถึงตำแหน่งแชมเปี้ยนของสนามมวยเวทีลุมพินีจังหวะที่สูงที่สุดครับสูงจริงๆไม่มีใครไม่รู้จักผู้ชายคนนี้แต่จังหวะที่ต่ำที่สุดครับเรียกว่าต่ำจนถึงจะจมดินเลยก็ว่าได้เรื่องราวในวันนี้น่าสนใจมากๆติดตามตั้งแต่ต้นยันจบนะครับแล้วถ้าเกิดพร้อมแล้วครับเราไปพบกับแขกรับเชิญในวันนี้เลยยอดเพชรส.จิตพัฒนาเอาละครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับวันนี้แขกรับเชิญนะครับยอดเพชรส.จิตพัฒนาหรือว่ายอดเพชรเพชรยินดีครับจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยจะเข้ากับพี่เขา2 คนแต่ว่าเรื่องราวอ่ะทั้งหมดอ่ะคนที่รู้จริงที่สุดก็คือคนนั้นนะครับคือคุณพ่อผมเองก็เลยคุณพ่อผมเนี่ยเข้ามาร่วมนั่งพูดคุยด้วยบอกก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมีคนมาคอมเมนต์ว่าเสียงคุณพ่อไม่ดีเลยเสียงคุณพ่อดรอปจังเลยวันนี้คุณพ่อไม่มีไมค์มีไมค์กันอยู่2 คนแต่ว่าเป็นคนเสริมว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยของพี่เขาเป็นยังไงบ้างนะครับนี่คือสุดยอดนักมวยไทยของคุณพ่อใน30อดีตที่ต้องยอมรับสุดรักมากไหมรักมากไหม ๆโอ้ทั้งรักทั้งชังทั้งรักทั้งชัง คนนี้รักทั้งชังเลยเหรอ เคยโดนทุกอย่าง ทุกอย่างเหรอ เคยทำมาหมดแล้ว จริงเหรอ ชีวิตที่เป็นนักมวยที่ต้องเอาเป็นตัวอย่างสำหรับคนรุ่นหลัง วันนี้นะครับพ่อบอกแล้วนะครับ ฟังตัวอย่างอย่าเรียนแบบนะตัวอย่างเอาไปเป็นแบบอย่าเรียนแบบเลย อ่ะวันนี้อยากให้พี่หลอดเล่าทั้งหมดเลยนะขออนุญาตนะพี่นะเปิดเผยหมดเลยนะพี่นะ ได้ครับทุกเรื่องในชีวิตที่เคยผ่านมา ได้ครับได้นะครับทุกคนที่ได้ชมวันนี้ครับเก็บเรื่องราวของพี่เขาเป็นอุทาหรณ์ได้ดีมากๆเคยขึ้นไปถึงจุดสูงสุดในชีวิตก็คือการเป็นแชมเปี้ยนของสนามมวยเวทีลุมพินีแล้วเคยลงมาต่ำสุดเนี่ยเรียกว่าจมดินเลยก็ว่าได้จมดินยังไงอ่ะเริ่มกันเลยเริ่มต้นชกมวยยังไงครับพี่ตั้งแต่เด็กๆครับครับตั้งแต่อายุ7 ขวบอ่ะ7 ขวบนะก็ต่อยอยู่แถวบ้านเนี่ยพอดีต่อยบ้านนี่คืออยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ครับเพชรบูรณ์ครับอยู่หมู่บ้านคลองสารครับเขาก่อนจะใช้ชื่อสายชนลูกคลองสารครับชื่อแรกครับในการชกมวยแล้วต่อยอยู่แถวบ้านนอกเห็นบอกว่าตอนช่วงที่เริ่มต่อยมวยตอนนั้นก็เริ่มเกเรแล้วเหมือนกันควบคู่กันไปใช่ไหมพี่ยังตัวนั้นยัง7 ขวบอยู่ไม่ยังเกเร7 ขวบยังไม่เกเรมันเริ่มเกเรตอนอายุเท่าไหร่จบป.3 ครึ่งป.3 ครึ่งคือโดนไล่ออกบอกเด็กคนนี้ไม่เอาแล้วป.3 ครึ่งโดนไล่ออกจากโรงเรียนไม่ได้ใบสุทธิป.4เพราะอะไรอ่ะทำไมถึงเขาถึงไล่ออกเราไปทำอะไรตอนป.3 ครึ่งชอบไปเกเรผู้หญิงมั่งผู้ชายมั่งเอา
วิชามวยไปทำเขา ก็เหมือนกับเป็นหัวโจก แล้วก็มีมือซ้ายมือขวาเดินตามเมื่อไปเมื่ออะไรเงี้ย ไอ้พวกลูกกระจอกเนี่ย ใช่ใช่ มีลูก แล้ว นี่ ตอนนั้นแม่ขายของชำด้วยมีตังค์อะไรเงี้ยขโมยเงินแม่ไปเรื่อยจ้างพวกเนี่ยแต่คนละ50 ตังค์มั่งเดินตามอะไรเงี้ยสมัยนั้นเงินแพงก็เลย พี่คิดได้แต่ป .3 ครึ่งนะ ใช่ครับแล้วก็ทีนี้ก็ต่อยไปต่อยมา ไปต่อยเก่งซะงั้นนะครับ ก็เลยพอดีมีคนไปมองว่าต่อยดีต่อยเก่งเนี่ยแล้วเขาไปขอพ่อแม่มาเลี้ยงที่ราชบุรีตั้งแต่นั่นแหละพอนั่นเราไล่ออกเขาไปอยู่ที่ราชบุรีเลย ย้ายจากที่เพชรบูรณ์ไปอยู่ราชบุรี อ่า ไปอยู่ค่ายอะไรครับที่ราชบุรี ค่ายลูกรังสีครับ ลูกรังสีนะครับแล้วเปลี่ยนชื่อไหมครับพี่ เปลี่ยนชื่อครูรวมหรือครูอะไรนะอย่างเขาเปลี่ยนชื่อมาให้เป็นยอดเพชร อ๋อ ลูกรังสี ใช้ชื่อว่ายอดเพชรลูกรังสี ใช่ครับ ก็เริ่มชกแถวราชบุรี แถวนั้น แถวภูธร แถวภูธรนั้นแถวนั้นเดิมพันกวาดเรียบหมดเลยครับ โอ้เรียกว่าตัวท็อปเลยดิ ใช่ใช่ใช่ เป็นมวยล่าเดิมพัน ใช่ใช่ครับ เป็นยอดไอแอด ใช่ครับ ยุคนั้นก็คือแถวภาคกลางเนี่ยกวาดเรียบหมดแล้ว ใช่ครับ แล้วยังไงพี่ชื่อเสียงก็เริ่มดีขึ้นเรื่อย ดีขึ้นเรื่อยๆก็มาต่อยที่สำโรง ๆ อืม มาต่อยสำโรงก็ต่อยพวกไอเอสไอพวกไอเนี่ยไอเอ็ดดี้พวกอะไรเงี้ยลูกตูน้าไอพวกขาวสนิทพวกอะไรเงี้ย ครับ ก็เลยมาต่อยรังสิต อืม ก็เลยมาได้แชมป์รังสิตตอนนั้นยังเด็กอยู่เลยมัน30กิโลเลย ไม่ถึงเลยว่า10 ไม่ถึ 11 ง ประมาณนี้ ประมาณนั้นประมาณ 10ขวบ11ขวบก็ได้แชมป์แล้ว ได้แล้ว หลังจากที่มาอยู่ที่ราชบุรีก็เริ่มต่อยเดิมพันเป็นนักมวยล่าเดิมพัน ใช่ครับ แล้วก็เริ่มเข้ามากรุงเทพมาต่อยแถวรังสิตเริ่มเข้ามาเขต ตะ ใช่ เข็บชายแดนแล้ว เจ้าพระยาอะไรพวกปีเจ้าพระยา สนามมวยเจ้าพระยา สนามมวยรังสิต ใช่ใช่ครับ แล้วก็ไม่ได้แชมป์ที่สนามมวยรังสิต ใช่ครับ ครับ รุ่นแอด ครับ30กว่าโล ครับ ทีนี้ก็เกเรอ่ะก็คือเกเรอ่ะเที่ยวบ้างอะไรกินเหล้าดูดบุหรี่บ้างอะไรบ้างแต่อายุ12 13อ่ะ อายุ 12 13 ใช่ ผมเนี่ยอายุ 12 13 คือประมาณป .6 นะ ผมยังดีดลูกหินอยู่เลยนะ แต่พี่เขาเลิกกินเหล้าสูบบุหรี่เกเรแล้ว ได้ แล้วก็กลับไปอยู่บ้านหนีไปอยู่บ้าน ได้ประมาณสัก2 ปี กินเหล้ากินยาดูดบุหรี่อะไร ทำไม เงี้ย ถึงหนีไปกลับไปอยู่บ้านเพราะอะไรพี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันคิดอยู่ว่ากลับไปเฉยๆอย่างเงี้ยแหละครับ คือขี้เกียจซ้อมแล้วหรือว่าเบื่อแล้วหรือ แต่ ไง มันคงยังเป็นลูกงั้นแหละ อยากจะเที่ยวอยากจะอะไร อยาก มาก เที่ยว กว่า อยากกินอยากอะไรเงี้ยไม่มีความคิดอ่ะ เออ พอโตมาคิดได้ แต่ถ้าย้อนกลับไปแล้วตอนนั้นก็คือ โอ้อยากกลับไปเป็นเด็กใหม่ จริงเหรอ จริง แต่คุณไม่ทันแล้วนะ ๆไม่ทันแล้ว พอเราเริ่มกลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว ก็มวยก็ไม่ได้ชกแล้วตอนนั้น ไม่ได้ชกละ ก็คือเที่ยวเล่นอย่างเดียว ทีนี้ไปเจออาจารย์บี้บางลี่ ครับ เอามวยไปชกแถวที่เพชรบูรณ์นั่นแหละผมไปชกอยู่ที่นู่นเขาบอกเฮ้ยไอ้หลอนี่ว่ามันอยู่ลูกรังสีนี่ว่าเนี่ยเขาก็บอกเฮ้ยมึงไปอยู่กับกูไปอยู่กรุงเทพอยู่เกียรติดีอย่าไปอยู่นู่นก่อน อาจารย์บี้บังลี่ก็เป็นตอนนั้นเนี่ยคือแกก็เป็นมวยคนที่แบบเหมือนกันทำนองว่า หามวย ใช่ไหม เดินสาย ใช่ ไปนู่นไปนี่รู้จักมวยคนนี้เก่งคนนี้ ใช่ อะไรยังไง ใช่ แล้วเขาไปเป็นแมวมองอ่ะเหมือนกับเป็นสเกลอ่ะถึงเวลาก็เขาจะดึงมวยเก่งๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในค่ายในสังกัดในกรุงเทพตอนนั้นคือเขาอยู่กับเกียรติอาดี ก็เหมือนเป็นพ่อบ้านของเกียรติอาดีประมาณนั้น ก็เลยชวนว่าพี่หลอเฮ้ยมาอยู่กรุงเทพด้วยกัน ใช่ ไปอยู่ที่เกียรติอาดี ใช่ครับ พี่แล้วพี่ยังไงครับตัดสินใจยังไง ก็มาครับก็เขามาให้อยู่ที่เกียรติดี แล้วทีนี้ซ้อมไปซ้อมมาพักนึงก็บอกเฮ้ยอย่าไปต่อยแทนนะที่ลาดเนินไปต่อยก็ต้อยติงอะไรเกียรติเพชรน้อยครับ เป็นไฟล์แรกที่ต่อยในราชดำเนินหรือเปล่าเวทีมาตรฐาน ใช่ใช่ครับ เป็นไฟล์แรกที่ได้ต่อยในเวทีมวยมาตรฐานคือสำหรับ ใช่ เวทีมวยราชดำเนิน ใช่ครับ ศึกอะไรจำได้ไหมพี่ เขาเสียดำหรือเปล่าไม่รู้นะ อ๋อแต่คือไปต่อยไปแทงเขา ใช่ครับไปแทงเขา ในชุดของผงเสยนี่แหละ อ๋อเสยแม้ดำสมดกลุ่มสมด เสือดำก็เพชรทองคำ ครับศึกเพชรทองค วันนั้นชนะเซนงั้นแหละ ำเหรอ ไม่เคยได้ซ้อมเลยชนะ สมชาติเนี่ยคนหน้าค่ายลุงรังสีอ่ะ ครับ เขาบอกให้ยมวยกูนี่หว่าอะไรเงี้ยเอามาต่อยได้ยังไงเขาเลยออฟยับกันคุยกันทะเลาะกันอะไรกัน อ๋อกับ เขา กับ ก็เล อาย จารย์บี้ อาจารย์บี้ก็เลยไปคุยกับเสียยังไงก็ไม่รู้นะค่ะซื้อตัวผมมา เอาตอนนั้นเขาอยู่เกียรติอาดีแล้วพ่อไปซื้อตัวได้ยังไง คือเวลาเนี้ยตอนนั้นน่ะที่คุยกันเนี่ยคือทางสมชาติเนี่ย อืม ลูกหลังสีเนี่ย หัวหน้าคณะ เขาออบแจ็ค อืม สมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีการกีฬา อืม ออบแจ็คก็ออบแจ็คจากสนามมวยราชดำเนินนี่แหละ อืม ใช่ไหม อืม ว่านักมวยคนเนี้ย อืม ไอ้หลอเนี่ยเป็นมวยของลูกหลังสี อืม จากนั้นก็มีการเจรจากันไง อ่า ว่าพอใจกันที่จะ
ซื้อขายกัน คือเขาไม่พอใจแล้วเอามาต่อยได้ยังไง ก็ ก็เลยไปเคลียร์กันว่าเอ้ย เคลียร์กัน เอาซื้อแล้วกันนะ ใช่ แล้วอยู่ดีอาจารย์บี้เขาอยู่เกรดอาร์ดีแล้วเขามาติดต่อพ่อได้ยังไง ก็คงเกียรติดีคงไม่ซื้อ อ๋อ คงยังไม่ซื้อเพราะตอนนั้นเกียรติดีก็ไม่ใช่เป็นค่ายมวยที่ร่ำรวยอะไรนะก็คงไม่อยากซื้อ ใช่ คือยุคนั้นเนี่ยที่ไปอยู่เกรดอาร์ดีก็จะมีพวกเพชรพะเยาชอวีโก้ ใช่ครับ ใช่ไหมครับ ใช่ ที่ทุกหลังก็ย้ายมาหมดย้ายมาอยู่พีดีทั้งหมด ใช่ พ่อเลยตัดสินใจว่าจะซื้อ ก็เลยตัดสินใจซื้ออ ม ไปนั่งคุยกันกินข้าวกันที่ร้านลิขิต ก็เลยเจรจากันตกลงก็ซื้อขายกัน ด้วยราคาเท่าไหร่ ด้วยราคา 80,000 บาท 80,000 บาท ก็ถือว่ากล้าซื้อนะ ถือว่ากล้าซื้อเพราะมวยหยุดไป 2 ปีกว่า ใช่ ไหม ใช่ แสดงว่า 80,000คือชื่อเสียงต่างจังหวัดเขาก็ดังจริงๆ ใช่ไหมเมื่อก่อน เอาสมัยก่อนเนี่ยเงิน 80,000เนี่ยเยอะนะ เยอะดิ อย่างทองเพชรยินดี อ่า พ่อซื้อแค่ 30,000 อ่า ไอ้ทวีศักดิ์ได้ 20,000 ทวีศักดิ์เล็กพลอยศักดา ซื้อ 20,000เอง อ่า ไอ้หลอนซื้อ 80,000 80,000 ยังเด็กอยู่นะ แต่ว่าพ่อมั่นใจว่านี่คืออนาคต ตามความพูดของอาจารย์บี้เขาบอกเก่งมาก แต่ อืม พ่อไม่เคยเห็นเลย อืม พ่อไม่เคยเห็นไอ้นี่ชกเลย พ่อต่อยแถวต่างจังหวัด อ่าพอได้เข้ามาอยู่พีดีแล้ว ตอนนั้นพอเซนาวซื้อมาด้วยราคา 80,000 บาทนะครับ ก็ได้เข้าย้ายเข้ามาในสังกัดพีดี ใช่ครับ เป็นไงบ้างครับพี่หลังจากนั้น มาซ้อมอยู่นั่นนะครับ อืม ซ้อมมั่งอะไรมั่งขี้เกียจเลยขี้เกียจซ้อมมั่งอะไรมั่งเลย เริ่มฉายแววแล้วเหรอ ใช่ใส่แววแหละแล้ว คือซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้าง ซ้อมมั่งแต่ชนะบ่อยนะบางทีชนะมั่งแพ้มั่งอะไรมันแต่ว่าชนะส่วนมากจะชนะเยอะ อ๋อก็คือค่อยๆทำฟอร์ม ใช่ครับพอเดี๋ยวร่างกายดีอะไรดีมันก็ขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อยทีนี้มันชนะติดกันนี่เนี่ย อืม ก็เลยได้ต่อยรุ่นแนวหน้าก็ขึ้นมาเรื่อยครับ ก็ แถ เล วย ห ได้ น้า แชม ใน ป์ ยุคนั้นที่เคยได้ปะทะฝีมือกับพี่หล่อมาแล้วเนี่ยมีใครบ้างครับ โอ้โหก็มีเยอะนะวังจันทร์น้อย วังจันทร์น้อยสอพลังชัย คฤหาสน์ คฤหาสน์สอสุภาวัน กองฟ้าก ล้องฟ้าลูกทัพฟ้า ก้าว นี่คือ หน้า ต่างศึกนะต่างศึกใช่ไหม ก้าวหน้า ก้าวหน้าสอเขตตลิ่งชัน แล้วก็หลังสวน หลังสวนพยุทธภูมิ นี่ก็ต่างศึกวันธงชัย ใช่หนึ่งสยามเกียรติวิเชียร กลางปีน้อย กลางปีน้อย กลางวันน้อยใช่ครับ คือพี่ปะทะมาหมดแล้วนะ ใช่ครับ ปะทะจนสุดท้ายเนี่ยฟอร์มก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจนมีโอกาสได้ชิงแชมป์ ใช่ชิงยอดมวยไทยกันเมื่อปีกะหลังสวนปีเมื่อ31 อ๋อพี่เกือบได้เป็นยอดมวยไทยประจำปีด้วยเหรอ ใช่ โอ้โหแล้วเขาฟอร์มพี่พีคขนาดนั้น ใช่ เลยเหรอ ใช่ประมาณ11 12 ไฟต์นี่แหละครับชนะ ชนะรวด 11-22 ไฟท์ ใช่ แล้วก็ได้ชิงกันว่าใครจะได้เป็นยอดมวยประจำปีกับหลังสวนพยุทธภูมิ ใช่ครับ สุดท้ายคือหลังสวนได้ไป ใช่เกือบได้ นี่นะครับ ชีวิตเขาเริ่มก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งเรียกว่าสูงสุดในชีวิตแล้วนะ ชนะติดต่อกัน 11-12 ไฟท์จนเกือบได้เป็นตำแหน่งยอดมวยไทยแต่เขาพ่อก็เริ่มเห็นแล้วว่านี่คือตัวท็อปของศึกเพชรยินดี ใช่ตอนนั้นยอดเพชรเนี่ยถือว่าเป็นมวยเบอร์หนึ่งของเพชรยินดี เบอร์หนึ่งเลยอะก็กล้าพูดได้เต็มปากเลยครับว่าเป็นเบอร์หนึ่งของศึกเพชรยินดี ใช่ เพราะตอนนั้นมวยเพชรยินดีก็มีไม่ได้เยอะมาก ไม่เยอะมาก แล้วเป็นมวยในค่ายเราเองด้วย ถูก และตัดสินใจยังไงพ่อว่าถึงเวลาต้องชิงแชมป์แล้ว ก็พอดีจังหวะนะ อ่า ว่าแชมเปี้ยนสมัยก่อนเนี่ยเมืองไทยของหมดเลย ยุคก่อนนะครับ เมื่อ 30 ปีที่แล้วต้องยอมรับว่าศึกวันทรงชัยเนี่ยคือเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทย โปรโมเตอร์ที่เหลือเนี่ยรวมกันทั้งประเทศยังสู้นทรงคนเดียวไม่ได้เลย ถูกไหมพ่อ ถูกต้องยอมรับเลย และแชมป์ทุกรุ่นของสนามบุญลุมพินีก็เป็นของนทรงทั้งหมด ทั้งหมดก็พอดีมีจังหวะเนี่ย อืม คือแชมป์รุ่น118 ปอนด์ ครับ แชมเปี้ยนเนี่ย อืม ปล่อยแพ้น็อก อืม ในพิกัด พลาดอีกเรียกว่าพลาดพลา ก็ ด เลยถูกปล่อยอันดับหนึ่ง อืม คือจำปาทองนาคเปิดชัย จำปาทองนั้นนนชัยไม่ใช่มวยฝั่งลุมพินี รามเลย เป็นมวยของกงเสย ของเสยก็มวยของเชิดศักดิ์ศรีเมืองนนท์ ครับ อันดับสองก็คือยอดเพชรนี่แหละ ก็ต้องชิงกัน ก็ต้องชิงกัน ตำแหน่งที่ว่าง อ่า ก่อนจะติดต่อจำปาทองมาต่อยกับยอดเพชร พ่อต้องทำยังไงบ้าง โอ้โหเรียกว่าตัวแทนต่าง ปกติเขาต่อยที่ลาดเนินเขา เรา ค่าตัว เป็ เป็น น80,000 อ๋อต่อยลาดเนินไม่เกิน80,000 80,000 แต่ข้ามศึกปุ๊บ ครับ เบิ้ลขึ้นไป 130,000 อ่า 130,000นี่เบิก260,000 เบิกเบิ้ลกันไปอีก Oh, hell no! คือยืมต่างหาก ยืมต่างหาก130,000เชิดศักดิ์เบิก130,000 อืม ทั้งสองคนเบิก260,000 หัวหน้าคณะเบิก130,000 โปรโมเตอร์เบิกอีก130,000 คือโปรโมเตอร์นี่ยืม ยืม ก็คือเอาลูกบังคับอะ ใช่บังคับต้อง ถ้าเกิดมึงไม่ให้กูยืมกูก็ไม่ให้มวยมึงอะประมาณนั้น ใช่ อ่า ใช่ สรุปโดนไป 260,000 260,000 เพื่อจะเอาจำปาทองมาชิงแชมป์ ชิงแชมป์กับยอดเพชร โอ้โห
พี่รู้ไหมว่าเขาเหนื่อยขนาดไหน ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่รู้เรื่อง วันนี้พี่ได้รู้แล้ว เออ อ่ะ ไม่รู้ พอได้รู้เรื่องว่าเนี่ยพอเขาดึงตัวมา ไปเจรจาต้องไปเฝ้า เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ การขอมวยผมบอกงี้นะการจะไปขอมวยต่างสื่อต่างสายเนี่ย คุณต้องไปนั่งเฝ้าเขานะไม่ใช่ว่าขอมวยยิ่งกว่าขอเงินจริงไหมพ่อ ใช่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  คือจะได้จัดมวยคู่เนี้ย ใช่ใช่ แล้วคือตอนนั้นศึกเพชรยินดียังไม่เคยมีแชมเปี้ยนของลูมพินีเลย ใช่ นี่จะเป็นครั้งแรกที่มีการชิงแชมป์ ใช่ แสดงว่าพ่อตื่นเต้นมาก จัดเองอ่ะคือเป็นรุ่นแรกที่พ่อจัดเอง โอ้ตื่นเต้นไหมวัน แต่ นั้น ที่สมมติที่ได้แชมป์น่ะก็ได้จากราบเนิน อ่า คนอื่นก็จัด คนอื่นเขาจัดอ๋ แต่ อ วันนั้นคือ ศึกเพชรยินดีเป็นครั้งแรกที่จัดชิงแชมป์ จำบันทองกับยอดเพชร โอ้โหพี่คือความหวังของหมู่บ้านเลยตอนนั้นเนี่ยผมพูดจริง ผมไม่รู้ว่าเหนื่อยขนาดนี้ จริงๆเนี่ยแสดงว่าเขานี่พยายามทุ่มเทเพื่อพี่ขนาด ใช่ นี้นะ ใช่ใช่ นะครับอ่ะพอเสร็จแล้วครับ ได้ตัวจำปาทองมาต่อยแล้ว วันนั้นซ้อมเป็นยังไงพี่เอาจริงๆซ้อมดีไหม ซ้อมดีซ้อมดี ตั้งใจไหมวันนั้น ตั้งใจนะ ตั้งใจอ่ะ อืม จะเอาแชมป์อ่ะ อยากได้แชมป์ ใช่ครับ มุ่งมั่นเต็มที่ อ่าช่วงนั้นกำลังแบบตั้งใจอ่ะจะเอาแชมป์ให้ได้ คืออันดับแรกคือร่างกายเราดีอยู่แล้ว ได้ดีฮะ ชนะติดต่อกันมาฟอร์ม ใช่ ก็กำลัง ใช่ ดี ใช่ ความมั่นใจเราก็เต็มร้อย ใช่ครับ ใช่ไหมครับ แต่ว่าชื่อเสียงยอดเพชรต้องเป็นรองจำปาทอง โอ้ชื่อเสียงสู้กันไม่ได้เลย คนละเรื่อง สู้กันไม่ได้เลยจำปาทองนี่ต่อยกับยอดมือทั้งนั้นน่ะ คือถ้าเกิดผมเป็นกงเสยแล้วนะผมคิดว่าโอ้โหแม่งโคตรหมูเลย อ่า เอาจริงๆนะความรู้สึกนะโอ้โหมึงเอาตังค์มาให้กู260,000มึงก็สู้กูไม่ได้ เป็นรองก็เป็นรอง มึงใจดีทู่เสือขนาดไหนวะเนี่ย แต่พ่อกันตัดฟันจัด จริงๆแล้วต้องถ้าตามการคาดการณ์เนี่ยเรทราคาต้องเป็นรองประมาณ2 เป็นรองเป็นรองเป็นรอง 1ถึงไหมพ่อ สมัยก่อนไม่มีเลย ไม่มีเรท แล้วพอมันขึ้นมาก็เล่นกัน ก็ขึ้นมาก็ตั้งราคาเล่นกันไม่มีเลยไม่มีเลย อ๋อไม่มีเรทก่อนชก ไม่มีเลยก่อนชกไม่มี แต่ว่าถ้าเกิดชื่อเสียงก็ถ้าเกิดคร่าวๆนะปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าประมาณ2-1 ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย คือเลทก็ถ้าความคิดก็คือตามระดับมวยก็น่าจะไปรอ2-1 ใช่เพราะจำปาทองนี่ชนะฉมุกทอง2 ครั้ง ฉมุกเพชร 2 ครั้ง จำปาทองชนะฉมวกเพชร5 พลังเลย ใน นะ ข้านคอน้องอ่ะ 2 ครั้ง ใช่ แล้วพี่กลัวไหมจริงๆกลัวไหมแต่ผมว่าพี่ไม่กลัวหรอก ก็มีมั่งนะ วันๆนะ มีมั่งก็มีมั่ง เพราะ แต่ เคยดูฟอร์มเขาชก ใช่อ่ะ แล้วพี่คิดว่าพี่จะชนะเขายังไงความรู้สึกของพี่เกมการชกเป็นยังไงพี่ไหนเล่าให้ฟังหน่อย ก็วันนั้นต่อยยับเข้าไปทีเดียวมันเซไงพอเซปุ๊บก็เข้าไปหมัดชุดก็น็อกเลย ชนะง่ายก็ได้กันนะ ง่าย จังหวะคนมันจะขึ้นเลยนะ ใช่ครับ อะไรมันก็ง่ายไปหมด ใช่ พ่อต้องดีใจมาก โอ้โหสุดจะมีความสุขอะ อือฮึ เพราะว่ามันเป็นเข็มขัดที่กว่าจะได้มาเนี่ย มันแสนลำบาก อืม หนึ่งแชมป์ต้องว่าง อ่า เพราะถ้าแชมป์ไม่ว่างเนี่ย เราไม่มีทางได้ชิงแน่ อ่า ใช่ไหมเราต้องอยู่อันดับ 1 อันดับ 2ด้วย ครับ ต้องจ้างนักจ้างกูชกอีก อ่า นะสารพัดอ่ะ อืม ก็คือเส้นแรกอะ ครับ ของเวทีลูมินี อืม ที่พ่อเป็นคนจับ แล้วก็เส้นเนี่ยก็อยู่กับเพชรยินดี ยาวนานมาก คือเป็นแชมป์ที่พ่อต้องบอกว่าคุณพ่อผมภาคภูมิใจมาก 118 ปอนด์ตั้งแต่วันนั้นจนถึงมายุคของแซมสันมายุคของแสนไกล ใช่ ก็อยู่ยาวมาโดยตลอด ใช่ นะครับก็รักษาแชมป์เส้นนี้เอาไว้ บริษัทเล็กก็เคยเป็น ซึ่งเป็นแชมป์รุ่นเดียวที่ไม่ใช่ของศึกวันทรงชัย ใช่ เป็นแชมป์เส้นเดียวที่ศึกเพชรยินดีได้มาในยุคนั้นเมื่อ 30 ปีที่แล้ว พี่รู้ไหมว่าเขาทุ่มเทเพื่อพี่ขนาดนั้นในวันนี้ ไม่รู้ครับผม มัน ขอโทษด้วยผมไม่รู้จริงๆว่าถึงขนาด คือวันนั้นเราก็เด็ก ครับ ใช่ไหมพี่ ใช่ เราแค่ได้แชมป์เราก็ดีใจ ครับ แล้วก็จบไป ฮะ แล้วพอได้แชมป์แล้วเป็นไงต่อพี่ชีวิต ทีนี้ได้แชมป์แล้วก็เหลิงอะเที่ยว ครับ กินเล่น เล่นเข้าบ่อนบ้างอะไรบ้างเงี้ย อืม กินบ้างเที่ยวเล่นผู้หญิงเข้าผับเข้าคาเฟ่เมาทุกวัน คือตอนนั้นพอได้แชมป์เสร็จแล้วเรียกว่าหลงระเริงนะพี่ ใช่ แล้วเริ่มมีตังค์ เริ่มมีตังค์ ค่าตัวเท่าไหร่ครับตอนนั้นที่ได้แชมป์แล้ว โอ้โหตอนนั้นต่อย120,000 140,000 150,000ก็มี เหรอ มีสูงสุด เยอะมากเยอะมาก เยอะมาก ใช่พอเข้าบอลเสร็จก็ พอตก4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ไปเที่ยวเทคเที่ยวผับพอเที่ยวเสร็จอะไรเสร็จก็เข้าค่าย พี่แวบออกไปยังไงอ่ะผมอยากรู้วิธีการแวบของพี่ หนีปีนกำแพงเที่ยว คือเขารู้ไหมว่าพี่ออกไปเที่ยว ก็ อาพยัคฆ์ชาววิมลเนี่ยเขา รู้ ไหม รู้ เขารู้อ่ะ รู้ แต่เขาทำอะไรพี่ไม่ได้ใช่ป่ะ เขาคงจะไปบอกเสียนั่นแหละ คือเขาเอาไม่อยู่แล้ว เขาคงไปบอกเสีย คือพี่หลังจากที่ได้แชมป์มาคือพี่ก็ไม่ค่อยได้ซ้อมมวยแล้ว ก็ไม่ค่อยได้ซ้อมก็เที่ยวกินเล่นอยู่เงี้ยทุกวันอ่ะ
ผมอยากถามหน่อยความรู้สึกของคนที่นักมวยอ่ะเวลาถึงว่าเราประสบความสำเร็จสุดๆเนี่ยทำไมมันถึงคิดว่าเราไม่ต้องซ้อมมวยก็ได้แสดงว่าพี่ขึ้นจุดสูงสุดแทนที่มันจะได้ไปต่อกลับกลายว่าจากสูงสุดปุ๊บเริ่มลงจนไปเล่นบ่อนจนแบบไปติดหนี้บ่อนอะ ติดเยอะไหมครับ ติด150,000 เล่นอะไรพี่เล่นอะไรตอนนั้น ปอกเด้งไงปอก8ปอก9เป็นเจ้าให้เขาเลย เป็นเจ้าด้วย เป็นเจ้า เป็นเจ้าแล้วไง เป็นเจ้าก็เสียอย่างเดียว จนไปรับเงินเข้ามา ติดหนี้เขา ติดหนี้เขา หาตังค์ไปใช้เขาไม่ได้ ใช่ ตัดสินใจว่า ล้มมวย พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้แล้ว ผมต้องขอชื่นชมหัวใจของคุณพ่อผมจริงๆครับ ที่กล้าเสี่ยง ยอมทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง มอบโอกาสครั้งแล้วครั้งเล่าให้กับผู้ชายคนนี้ ยอดเพชรส.จิตพัฒนา ในจังหวะที่เขาขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของอาชีพการชกมวย อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ยอดมวยอนาคตไกลคนนี้ ต้องพบกับจุดหักเหทำให้ชีวิตต้องกลับกลายจากหน้ามือเป็นหลังมือ ติดตามรับชมได้ใน EP ต่อไปนะครับ ขอย้ำอีกครั้งว่าห้ามพลาด เรื่องราวชีวิตของยอดเพชรส.จิตพัฒนานั้น คือที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคนที่อยากให้ทุกคนได้รับชม และเอาไว้ใช้เป็นบทเรียน ก่อนลาจากกันไปในวันนี้ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ อีกเพียงแค่อึดใจเดียวอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นครับ เราจะก้าวเข้าไปสู่ 100,000 Subscribe ไปพร้อมๆกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ